ผลงานการวางรากฐานสู่ความรุ่งเรืองเพื่อลูกหลานชาวขอมเจ้าชายจิตรเสนหรือพระเจ้ามหินทรวรมันบุรพกษัตริย์เจนระแห่งอีสานภูมิดินแดนที่ราบสูงลงยางมั่นคงเรียบร้อยแล้วต่อมาอาณาจักรขอมแห่งเอเชียบุรพาทวีเป็นดินแดนที่มีเทคโนโลยีวิศวกรรมที่ทันสมัยที่สุดในยุคโบราณเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราชพ.ศ. 1345ถึงพุทธศักราช1896นับเป็นระยะเวลาถึง548ปีหรือ1,216 ปีล่วงมาแล้วอาณาบริเวณของอาณาจักรกินพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลถึง5ประเทศในทุกมือนี้คือภาคใต้ของเวียดนามติดเขมรและประเทศกัมพูชาทั้งหมดพม่าหรือภาคใต้ของเมียนมาแถบหัวเมืองม่อนเทือกเขาตะนาวศรีภาคกลางภาคใต้ของสปป.ลาวและไทยแลนด์แดนสยามศรีรามเทพนครวัดนครธมที่อยู่ในเขตพื้นที่ของจังหวัดเสียมเรียบของประเทศเขมรในปัจจุบันเนี่ยตั้งอยู่ทิศเหนือของทะเลสาบใหญ่หรือว่าทะเลสาบเขมรในปัจจุบันนี่แหละขึ้นมาทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยทางด้านทิศตะวันออกเนี่ยห่างจากแม่น้ำโขงนะครับไปบ่ไกลส่วนทางด้านทิศตะวันตกเนี่ยคือว่าเป็นพื้นดินต่อกันกับอาณาจักรอยุธยานะครับแล้วทางเหนือทางทิศเหนือขึ้นมาเป็นเทือกเขาพนมดงรักนี่ก็มีช่องเขาต่างๆนะครับที่เฮ็ดให้กองทัพของสยามทางจากภาคอีสานตอนล่างเนี่ยลุ่งเขาไปตีเมืองนครวัดได้โดยตรงทางด้านทิศเหนือนะครับด้วยสมรภูมิการแย่งชิงความเป็นใหญ่ในภายในราชอาณาจักรเนี่ยถือว่านครวัดเนี่ยเป็นทำเลที่อ่อนแอนะครับนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ต้องให้ย้ายเมืองหลวงซึ่งตอนที่ในช่วงของสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนนั้นเนี่ยตอนแรกๆที่กษัตริย์ขอมชนชั้นผู้นำถูกยึดอำนาจจากกลุ่มทาสต่างๆนะครับโดยตะซอกแปรแอมนี่ถือว่าเป็นบรรพบุรุษของพี่น้องชาวเขมรโดยแท้นะครับที่อดล้นทนบ่ได้เกี่ยวกับการถือเกณฑ์แรงงานนะครับบ่ได้กลับบ้านกลับเฮือนบ่ได้อยู่กับลูกกับเมียครับมาตั้งแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้กับชนชาติขอมที่เป็นชนชั้นทางปกครองของอาณาจักรขอมสมัยนั้นถือว่าเป็นวีรบุรุษของพี่น้องชาวเขมรเป็นพระมหากษัตริย์ของพี่น้องชาวกัมพูชาหรือว่าประเทศเขมรโดยแท้นะครับจุดเปลี่ยนของอาณาจักรขอมมาเป็นเขมรก็มองนี่แหละครับพี่น้องจุดนี้แหละแต่หลังจากนั้นนี่ลักษณะของการที่กรุงศรีอยุธยาเนี่ยกับยกทัพเข้าไปตีอาณาจักรขอมเดิมที่เจ้าของอพยพมาเนี่ยมันมีสาเหตุอยู่2อย่างก็คือ1ไปท่วงคืนข่มแค้นนะครับ2เพื่อไปอพยพคนสยามหรือว่าคนขอมที่ยังหลงเหลืออยู่นั่นให้ออกมาจากพื้นที่ตรงนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับมีอยู่2อย่างเท่านั้นล่ะส่วนว่าในเรื่องของการสยบจนถึงขนาดว่าให้กลายเป็นประเทศสลานั่นคือเป็นผลพลอยได้ต่อมาในการยกทัพถ้าเรียนรู้ตามประวัติศาสตร์ตามข้อเขียนต่างๆของหลายๆฉบับปฏิติดประต่อกันจับต้นส้นปลายครับเบาธรรมรัตน์มักเฮ็ดแนวนี้แล้วก็มาบอกพี่น้องฟังอย่างสรุปรวบยอดอาจสิบ่เป็นไปตามตำรับตำราของผู้ที่เขียนไว้ดอกนะครับสำหรับคนที่ศึกษาอยู่เป็นประจำเนี่ยบางประโยคก็อาจจะคีนหูอยู่ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับจุดหมายอันเดียวกันก็คือสร้างการศึกษาให้คนเนี่ยได้รู้จักประวัติศาสตร์หลายขึ้นอีกช่องทางหนึ่งนะครับผ่านทางรายการลูกทุ่งเอิ้นน้องคือหน้าตามปลาขึ้นน้ำสรุปแล้วกองทัพสยามหลังจากที่สร้างบ้านแปลงเมืองนะครับตั้งกรุงศรีอยุธยาขึ้นมาเป็นศูนย์กลางจักรวาลของอาณาจักรขอมแห่งใหม่โดยพระเจ้าอู่ทองเป็นจุดเริ่มต้นนะครับกองทัพสยามหรือว่ากองทัพกรุงศรีอยุธยาเนี่ยต้องยกทัพไปปราบเขมรขนาดใหญ่ถึง3เทื่อจังเอาอยู่จนเฮ็ดให้พี่น้องชาวเขมรต้องย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่สถานที่ตั้งของกลุ่มพนมเปญเมืองหลวงของเขมรในปัจจุบันนี่แหละการยกทัพตอนนั้นยังใส่กลยุทธ์นะครับแบบเดียวกันกับสมัยพระเจ้ามหิทรวรมันหรือว่าเจ้าชายจิตรเสนที่ยกทัพลงไปซอยพระเจ้าภววรมันในนามของสหายในนามของเพื่อนบ้านพี่เมืองน้องสมัยนั้นนะครับใส่ยุทธวิธีของเจ้าชายจิตรเสนที่เบาธรรมรัตน์เคยนำเสนอพี่น้องผ่านไปในช่วง
การเกิดของอาณาจักรจีนละคือส่วนหนึ่งยกทัพลงไปตามลำแม่น้ำโขงโดยอาศัยกองกำลังทหารจากพี่น้องชาวอีสานบ้านเฮานี่แหละทางตอนใต้ผ่านเมืองเศรษฐปุระนะครับจำปาสักลงไปซุมือนี่ก็เป็นปากเซ่ครับพี่น้องเล่าไต่ลงไปจนไปหอดสตึงเต็งหอดสตึงเต็งแล้วก็ขึ้นบกนะครับขึ้นโคกย่างมุ่งหน้าลงไปทางทิศตะวันตกมันก็สิไปต่ำเมืองเสียมเหลียบนะครับไปต่ำเมืองไปพอกันกับเมืองนครวัดพอดีนะครับอีกทางหนึ่งไปทางบกนะครับเขาตีนครวัดทางด้านหน้าโดยกองทัพสร้างกองทัพหมาทหารหลาบเครื่องมือทำลายกำแพงทหารธนูกองทัพเรือมีกำลังพ่นประมาณ10,000ล่องลงไปตามลำแม่น้ำโขงอย่างที่ว่านี่แหละเป็นเรือพายขนาดใหญ่เป็นเรือจู่โจมทางด้านหลังฝ่ายอาณาจักรขอมสมัยนั้นนะครับที่ถูกเขมรยึดอำนาจเรียบร้อยแล้วนั้นได้เกณฑ์ทหารตั้งรับจากทั่วเขตแดนมีกำลังพลหลายกว่าทหารของกรุงศรีอยุธยาประมาณกันว่ามีจำนวนถึงเกือบ100,000 คนในศึกเทือสุดท้ายครับพ่นเดินเท้าใส่ดาบยาว2 มือและโล่ดังเพื่อป้องกันโตทหารธนูมีกำลังพ่น1 ใน 5ของทหารทั้งหมดครับเริ่มใส่อาวุธยาวครับสมัยช่วงตอนต้นของกรุงศรีอยุธยาเนี่ยแสดงว่ากองทัพใดที่มีธนูใส่ถือว่าเป็นกองทัพที่มีอานุภาพหลายแรงเป็นกองทัพที่มีความเข้มแข็งครับบุกทะลวงไปถึงหม่องใดชนะหม่องหันเพราะฉะนั้นเนี่ยกองทัพที่ใส่ธนูอยู่ในกองทัพมีพลธนูถึง1 ใน 5ของกองทัพทั้งหมดของอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาตอนนั้นนอกจากนั้นก็ยังมีทหารม้าที่มีหอกยาวท่วนและโตม่อนพร้อมกับดาบยาวขาดแอวโตม่อนเป็นยังไงครับพี่น้องท่วนโตม่อน โตม่อนนี่ก็เรียกว่าเป็นอาวุธที่ใช้ในราชการสงครามอีกชนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปศึกษามาสักวันเดี๋ยวมาบอกสู่พี่น้องฟังว่าโตม่อนเป็นแนวใดเมืองพระนครหรือว่านครวัดที่ถือตอนนั้นถือทำลายจนต้องย้ายเมืองหลวงจากเมืองพระนครไปกรุงพนมเปญในปัจจุบันนี่แหละต่อมาก็ย้ายไปเมืองละแวกอยู่ไกลๆติดริมทะเลสาบเขมรและอีกช่วงหนึ่งย้ายมาอยู่ที่เมืองศรีสุนทรออกจากศรีสุนทรมาเมืองอุดงมีชัยตามลำดับนะครับแล้วก็เมืองอุดงมีชัยนี่ได้กลายเป็นเมืองหลวงของเขมรหลายปีนะครับในการที่กองทัพไทยไปตีพระนครวัดแตกเฮ็ดให้ขอมที่ถูกเขมรยึดครองสิ้นสุดอาณาจักรอีกรอบหนึ่งเขมรอยู่ภายใต้การปกครองของไทยเรื่อยมาตั้งแต่สมัยอยุธยาเรื่อยมาจนฮอดธนบุรีจนถึงช่วงกรุงรัตนโกสินทร์จนมาฮอดถึงเรื่อยมาจนฮอดช่วงเกิดสงครามอานามสยามยุทธอยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่3สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวในแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ราชวงศ์จักรีเฮ็ดให้ประเทศกัมพูชาหรือว่าเขมรกลายเป็นรัฐอารักขาระหว่างสยามกับยวนก่อนที่สิตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสในเวลาต่อมานะครับสงครามอานามสยามยุทธเนี่ยเป็นสงครามแย่งชิงความเป็นใหญ่หรือว่าแย่งชิงการมีอิทธิพลต่อแผ่นดินเขมรระหว่าง2 ประเทศคือประเทศสยามกับประเทศเวียดนามช่วงนั้นน่ะกลยุทธ์ในการศึกของเมืองไทยสมัยรัชกาลที่3นี่จังได้มีการอพยพของพี่น้องชาวชาติพันธุ์นะครับของพี่น้องชาวเผ่าพันธุ์ต่างๆเข้ามาอยู่ในพื้นแผ่นดินอีสานบ้านเฮานี่อย่างมากมายคือเว้าซื่อๆเมื่ออิทธิพลบ่ได้มีเต็มในพื้นดินในพื้นที่ของประเทศเขมรดังว่านะครับอย่าง 100% เนี่ย51เป็นของเวียดนาม51เป็นของเมืองสยามมีอีกอันนึงที่เฮ็ดให้การจัดการบริเวณแถวนี้บ่ให้เกิดบ่ให้มีภัยพ่นเพื่อเป็นประโยชน์ต่อฝ่ายตรงข้ามก็เลยจำเป็นต้องอพยพผู้คนเผ่าพันธุ์ต่างๆครับบ้านเมืองต่างๆเนี่ยเทขั้วกันเข้ามาอยู่ในพื้นที่ภาคอีสานบ้านเฮาสมัยนั้นหลายนะครับบ่ว่าสิเป็นผู้ไทยเป็นโซเป็นกะเลิงเป็นพี่น้องชาวซวยกวยกุยนะครับหรือบริเวณแม้กระทั่งพี่น้องชาวเขมรเองก็อพยพเข้ามาอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์เนี่ยช่วงนั้นหลายนะครับอยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่3นี่แหละเพื่อนะครับบ่ให้คนเหล่านั้นไปเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์ในด้านการสงครามก็คือ1ละบ่เป็นกำลังพล2บ่ให้เป็นผู้หาเสบียงส่งเสบียงนะครับจึงได้อพยพคนต่างๆเหล่านั้นเขามาอยู่ในพื้นแผ่นดินของไทยนี่อย่างมากมายในช่วงนั้นถือว่าเป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังครับเดี๋ยวจังมาพอกันใหม่ในโอกาสหน้าพักไว้สำนีสักก่อนขอกราบ
ขอบพระคุณศิลปินเจ้าของผลงานเพลงดนตรีเอฟเฟกต์ต่างๆที่ทางรายการได้ขอมาประกอบการนำเสนอทุกช่วงทุกตอนโดยเฉพาะเป็นอย่างยิ่งสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมประมงจังหวัดร้อยเอ็ดที่ได้อนุเคราะห์ร่วมบูรณาการช่วงเวลาออกอากาศเพื่อส่งข่าวสารให้ได้ครอบคลุมกว้างไกลหลายขึ้นในเวลานี้พักไว้ซ้ำนี้เดี๋ยวจังกลับมาพ่อกันไหม